ที่สนาม SCG Stadium ครับมาดูเกมที่ไลฟ์แฟนบอลทีมเยือนนะครับระหว่างเจ้าถิ่นนะครับSCG เมืองทองยูไนเต็ดครับพบกับการท่าเรือไทย FC นะครับเป็นเกม FA ครับรอบ 16 ทีมนะครับมาดูบรรยากาศแฟนบอลครับก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับอันนี้อยู่กับแอดมินกิจนะครับพามาชมสนาม SCG Stadium ก็แฟนเยอะอยู่พอสมควรครับบัตรรู้สึกว่าค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับค่อนข้างจะหายากด้วยตอนนี้สำหรับบัตรเข้าชมเกมนี้นะครับคนเยอะครับพาไปดูซุ้มขายซุ้มจำหน่ายบัตรครับผม2-3เต็มแล้วครับตอนนี้บัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างครับผมบัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างบัตรตอนนี้ครับโซน E1 และ E4 นะครับ180 บาทโซน E2 E3 220 บาทและโซน N นะครับ150 บาทครับจุดนี้จะขายเฉพาะโซน E และ N ครับครับผมโซน E และ N อยู่ตำแหน่งไหนครับผมบอกตำแหน่งไหนประตู1ประตู2ประตู3ประตู4 5 6ครับอ๋อครับโซนฝั่งทันเดอร์โดมครับครับผมเป็นจำนวนกี่บาทนะมี150 180แล้วก็220ครับแพงสุด220นะครับใช่ครับแต่220เต็มหมดแล้วเพราะว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดเป็นกลางสนามครับตอนนี้เหลือกี่บาทเหลือ180ครับโซน E โซนน้ำเงินโอเคครับตามข้อมูลได้เลยครับ180 บาทนะครับโซน E สีน้ำเงินนะครับค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วตอนนี้บัตรน่าจะน้อยพอสมควรครับผม E4 ก็คือประตู1นี่ครับครับแล้วแอดมินจะพาไปดูหน้าสนามอีกทีหนึ่งแฟนบอลไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับสาวๆ SCG เมืองทองจะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะครับ10 บาทครับสีน้ำเงินนะครับต้องการจะเหลือน้อยแล้วตอนนี้น่าจะน้อยพอสมควรมีกระเป๋าเปิดกระเป๋าไว้รอเลยนะคะ สวัสดีทั้ง55คนด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้แฟนๆก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาออกมาสัมภาษณ์แฟนบอลอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไรตอนนี้เราจะพาเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ของทาง SCG เมืองทองนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของทีม SCG เมืองทองนะครับก็จะมีพอดีแอดมินดูเช็คนิดนึงครับมีเสื้อธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับเสื้อดัชกรก็เป็นเสื้อที่ใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นกันนะครับนี่เขาก็จะมีประวัติสวัสดีครับคุณบกรมดคุณพี่มดไม่มาครับผมพี่ออดี้ครับผมมาคนเดียวครับโอ้นี่เป็น
เสื้อเมืองทองรุ่นแรกเลยโอ้โหไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับรู้สึกจะเก่ามากครับผมเขาไปขุดหาได้มา1 ถือว่า ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อของใครนะครับ เบอร์ 9 เลขอาถรรพ์ด้วยของเมืองทองนะครับผมอันนี้ยุคบุกเบิกเป็นยุคบุกเบิกครับของเมืองทองยุคบุกเบิกในยุคนี้ก็จะมีธีรศิลป์แดงดานะครับที่ยังอยู่ยังเล่นอยู่กับเมืองทองนอกนั้นก็จะไม่เห็นแล้วก็น่าจะมีธีรศิลป์คนเดียวครับมีประกิตดีพร้อมก็ยังอยู่ในชุดบุกเบิกนะครับอันนี้เป็นเสื้อของธีรศิลป์ในนัดที่เอาชนะการท่าเรือไปได้3-0เมื่อวันที่8 มีนา 2552นะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนะประตูนี้เป็นประตูแรกในไทยลีกเป็นประตูแรกในลีกสูงสุดของธีรศิลป์แดงดาด้วยครับเสื้อตัวนี้นะครับรองเท้าคู่นี้อีกต่างหากโอ้ก็จะคล้ายๆบรรยากาศมันคล้ายๆกับแมนยูหรือเปล่า เพลงคล้ายๆกันเหมือนกันครับผมเนี่ยก็เป็นถ้วยแชมเปี้ยนไทยลีกปี 2012-2016 เขาไม่ได้บอกห้ามจับเนาะผมจับได้อยู่เนาะหนักหูหนักคนกันครับผมหนักพอสมควรมีด้วย Thailand Premier League ปี 2010 ช่วยชนะเลิศฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 ฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 Thailand ปี 2009 น่าจะถ้าผมข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับเมืองทองเป็นทีมเดียวนะครับที่ได้แชมป์ระดับดิวิชั่น 2 ดิวิชั่น 3ขออภัยดิวิชั่น 2 ดิวิชั่น 1 ไทยลีกเลยครับเลื่อนมาเลยน่าจะเป็นทีมเดียวตอนนี้ครับก็มีอยู่ทีมหนึ่งเคยทำได้คือราชบุรีครับแต่เขาพลาดไม่ได้แชมป์ไทยลีกไปในฤดูกาลนั้นเขาก็ได้แชมป์มาคล้ายๆกับเมืองทองแต่มาจบที่ไทยลีกที่ไม่ได้แชมป์นี่เป็นเสื้อของธีรศิลป์แดงดาในอาร์เมเรียนะครับในลาดิก้าโอ้ดูเฟกลาดิก้าหน่อยครับโอ้ค่อนข้างหลุดเหมือนกันนะครับเฟกลาดิก้าลอกอยู่เหมือนกันนะครับก็สมัยนี้เนาะนวัตกรรมอาจจะใช้ในการเรื่องความประหยัดมากขึ้นนี่เป็นรองเท้าของลอฟฟี่ฟอลเลอร์จริงครับเนี่ยทำไมเล็กมากครับรองเท้าของลอฟฟี่ฟอลเลอร์เล็กมากครับผมเสื้อของลอฟฟี่ฟอลเลอร์รองเท้าแกเล็กมากครับดูจากสายตาแล้วน่าจะไม่เกิน 42นะครับคิดว่าฝรั่งน่าจะใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ของเสื้อของซูมาโฮโลยาย่านะครับเสื้อของเกาวินเราไปดูด้านหน้านะครับเสื้อเก่าๆที่เขามาโชว์ครับโอ้บอกได้เลยว่าขนไปหมดนี่เอาหมดนี่ไปขายนี่หลักหมื่นครับมีเราเสื้อเมืองทองปี 2010-2009 นี่2 ตัวก็เฉียดหมื่นแล้วครับผมโอ้หลุดแล้วครับไทยลีกรุ่นนี้ปี 2010 รุ่นนี้จะหลุดบ่อยหลุดง่ายด้วยของธีรเทพวิโนไทยนี่ของยาย่าเนาะธีรศิลป์แดงดาโอ้ดูดิครับเฟกเลอะหมดเลยครับผมเลอะเสื้อหมดเลยครับเนี่ยน่าจะเป็นโอ้โหเหนียวเลยครับน่าจะเป็นการเก็บรักษาที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยมันก็เลยจะไม่เลอะหมดเลยครับผมเป็นไปได้ครับเนี่ยนักสะสมเสื้อจะรู้ครับ
เรื่องการเก็บรักษานี่ ไม่รู้เก็บยังไงครับโอ้โหมันเละเลยครับผม นี่เสื้อแชมเปี้ยนลีกของดัชกรหรือเปล่าใช่ครับผมเบอร์ 7 ดัชกรทองเหลานี่คอนลาซาโลซับเปาโลคอนเนซัปเปาโรนะครับของชาทิตสงกสินคอนลาซาเล่รับเปาโรนะครับมีลายเซ็นด้วยชนาทิตน่าจะเป็นนัดที่มาเยือนเมืองทองนะครับเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์พูดคุยกับแฟนบอลหน่อยนะครับแฟนบอลพูดคุยหน่อยให้เป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมนี้ครับผมเราจะมาพูดคุยมาสอบถามกันนะครับน้องพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับครับแต่ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นนี้เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้ผมก็คาดหวังว่าขอให้ทีมเล่นให้เต็มที่ครับแพ้ชนะยังไงไม่สำคัญครับขอให้แบบเล่นเพื่อแฟนบอลที่เข้ามาดูเยอะๆวันนี้ครับผมเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์กาม่าจะใช้ประสบการณ์ที่เคยคว้าแชมป์ FA คัพจากทั้งบุรีรัมย์และเชียงรายในการช่วยพาเมืองทองเข้าไปสู่รอบชิงและคว้าแชมป์ได้ครับไม่ว่าจะได้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ขอก็แค่แบบให้ทีมเล่นเต็มที่แล้วแบบพวกเราจะซัพพอร์ตอย่างเต็มที่ครับก็คิดยังไงครับไม่มีแฟนทีมเยือนครับผมก็ขาดสีสันไม่อย่างตรงที่ไม่มีแฟนทีมเยือนเข้ามาดูครับแต่ก็ฝั่งเมืองทองจะได้ความปลอดภัยตรงที่จะไม่มีเรื่องอาจจะไม่มีเรื่องการตีกันครับพี่ได้ครับผลสกอร์วันนี้ขอไม่เดาแล้วกันครับพี่ขอดูทุกเกมดีกว่าครับขอบคุณครับเอาละครับผ่านไป1ท่านนะครับเราจะมาดูสาวๆกันบ้างนะครับฝั่งสาวๆกันบ้างนะครับผมไม่ทราบว่าจะมีใครสัมภาษณ์ไหมแป๊บนึงครับไม่เห็นแล้วครับผมขอรบกวนถ่ายแต่ครับพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมขอพูดหน่อยเป็นไงครับเกมนี้ครับผมหนูพาแม่มาดูค่ะสาวไม่ค่อยได้มาดูหรอกค่ะสาวไม่ค่อยได้มาดูคิดว่าเกมนี้ใครชนะผมหน้าเมืองทองค่ะเพราะแม่เชียร์แม่สกอร์เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่จัก2ก็ได้2-0นะมาดูครั้งแรกครับครั้งแรกลูกสาวดูครั้งแรกคิดว่าบรรยากาศในสนามมันอย่างที่คิดไหมครับผมก็ครั้งแรกคนจะเยอะนะก็คนเยอะดีค่ะก็คนเยอะเลยโอเคครับขอบคุณครับผ่านไป1ท่านนะครับสำหรับแฟนคลับสาวสวยของเราครับผมพยายามจะหามาให้ได้นะครับโอ้โหเดินบอยมาถึงแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม2คนเลยครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยว่าอะไรคะถามเป็นเกมนี้นะครับ เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรถามพูดเลยตอบเลยยังไงก็ได้มาดูครั้งแรกหรือเปล่าเกมนี้ไม่ค่ะหนูมาบ่อยแล้วมาเชียร์บ่อยแล้วใช่เป็นไงบ้างครับมารู้สึกเป็นแฟนคลับเมืองทองนะครับก็รู้สึกดีค่ะมาติดตามเชียร์ใครอะไรไงมาเชียร์ทุกคนนะคะพี่คิดว่าเกมนี้เป็นไงครับผมก็ต้องชนะค่ะเท่าไหร่ครับสัก2-0โอเคครับผมครับผู้หญิงก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องบอลเนาะอาจจะมาพูดเขินๆอายหน่อยเวลาออกกล้องครับก็วันนี้กำลังมองหาอยู่นะครับในจุดจำหน่ายบัตรเนี่ยน่าจะมีแฟนสาวสวยเดินเข้ามาหลายท่านเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมเลยดีกว่าเข้าคู่เลยครับผมคิดยังไงครับมาเชียร์ในเกมวันนี้ครับผมก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นบอลถ้วยที่ยังมีลุ้นอยู่ครับ
คิดว่าจะชนะไหมครับเกมนี้ ชนะแน่นอนค่ะ ผลสกอร์ 3-1แล้วกันค่ะ 3-1ตัวในราคาเท่าไหร่ 220 ค่ะ คิดว่าแพงไหมครับราคานี้ ก็สูงอยู่นะนิดนึง แต่ก็ยังพอแบบซื้อได้ค่ะพอแบบ มาเชียร์ใครพิเศษครับเกมนี้ เชียร์ทั้งทีมเลยค่ะ เชียร์ชาลิชปุย ก็คุยเนาะโอเคครับขอบคุณค ขอบคุณ รั ค่ะ บก็แน่นอนครับเข้ามาเชียร์ชาริชปุยเนาะหนุ่มหล่อของเราในทีมซุปเปอร์ซับไทยแลนด์ครับในเพจซุปเปอร์ซับไทยแลนด์ครับภาษาอังกฤษใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเวลานิดนึงก็กี่โมงแล้ว18เหลืออีกเกมเหลืออีกประมาณ50นาทีนะครับเราเจอแล้วครับผมเราเจอขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม ค่ะ ครับ ค่ะ เชียร์ทีมนี้คิดว่ายังไงบ้างครับ ก็ ในเกมวันนี้ ก็น่าจะชนะแล้วค่ะ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า อ๋อ เชียร์ทั้งทีมค่ะ คิดว่าผลเป็นยังไงครับ ก็ต้องชนะเข้ารอบ8 ทีมแน่นอนนะคะ ผลสกอร์เท่าไหร่เอ่ย ก็ไป 2-1 ก็ได้ ฝ่ายแฟนบอลกิเลนพยองหน่อยครับ ก็ตอนนี้ก็ผลก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝากมาเชียร์กันเยอะๆนะคะค่ะ ครับขอบคุณครับครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ พยายามจะหาให้ได้เยอะๆนะครับผมอีกสัก2ท่านแล้วกันเราจะปิดไลฟ์แล้ว เมื่อกี้เล็งอยู่นะคนเริ่มทยอยเข้าแล้วเนาะคนเริ่มทยอยเข้าเรื่อยๆแล้วผมจะหาดูก่อนนะครับไปเดินไปทางนู้นก่อนว่ามีใครหรือเปล่าก็บอกไว้เลยว่าคนเยอะมากครับผมไม่คิดว่าเกมกลางสัปดาห์ขนาดนี้จะมีคนเยอะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยเนาะก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แต่ก็เยอะพอสมควรครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นถ้วยเดียวที่เมืองทองได้ลุ้นนะครับก็เลยทำให้มีแฟนให้ความสนใจมันเนาะขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับแก้วส่งเร็ว จับแค่ถามไม่เฉยนิดหน่อยครับผม เร็ว เขาเขินกล้องนะครับไม่กล้าครับผมโอเคเลยนะครับแล้วก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อครับผมสวัสดีครับอะไรผมเฝ้าหน้าจอแอดมินกินสายตาไวผมเฝ้าหน้าจอ ครับผมคราวนี้ปิดไลฟ์แล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ